สักวันคุณจะถูกรักอย่างอบอุ่นจากใครสักคนที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีหรือใครสักคนที่พยายามเติบโตมาอย่างดีแม้จะโดดเดี่ยวในบางทีก็ตามสักวันหนึ่งคุณจะได้พบกับใครสักคนที่คุณสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังได้โดยไม่ตัดสินคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่าทิ้งตัวได้สักวันคุณจะถูกรักอย่างอบอุ่นจากใครสักคนที่คุณไม่ต้องพยายามวิ่งตามจนเหนื่อยแค่เป็นตัวคุณในเวอร์ชันนี้และเวอร์ชันที่พยายามจะดีขึ้นกว่านี้ก็พอสักวันคุณจะถูกรักอย่างอบอุ่นจากตัวคุณเองเสมอตัวคุณเองที่จะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายใจพาคุณไปพบเจอกับใครสักคนที่ไม่ด้อยค่าความพยายามของคุณคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณเสมอขอให้ได้พบเจอกับคนคนนั้นนะคะ